วัสดีครับวันนี้มาชมกลองกันนะครับพูดแรงๆดิทำเองนะครับกลองเดียวกับกระมังมาดูเลยก็ว่ามีอะไรบ้างขาแชมีขอเช็คครับอันนี้ชิงนะครับชิงอันนี้ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี้นะครับสเนกอันนี้กองแตกนะครับนี่กองใหญ่นะครับ อันนี้กองกลุ่มชุดนะครับชุดของไปดูครับเชือกวิเศษนะครับพยายามจะมองเป็นเวลาก็น่ารักกับยืนตัวไรก็ยิ่งทำให้เธอน่ารักเดียวร้องเป็นอายคง